วันนี้เราจะพาไปชิมก๋วยเตี๋ยวเรืออยุธยา15 บาทเองนะครับร้านนี้ตั้งอยู่ตรงข้ามวัดชากค้อนี่เองหาง่ายมากเลยระหว่างรอเราก็เอาถั่วงอกกับโหระพาเชิญหยิบได้ตามสบายเลยครับเรามาดูกันว่าตับนุ่มขนาดไหนนะครับโอ้น่ากินจังเลยชามเล็กนะครับผมค่อนข้างที่จะปรุงลำบากนิดนึงนะครับถนัดกระทำใหญ่ๆนะครับน่ากินกันไหมล่ะครับต่อชาม2นะครับอยากได้รสชาติเดิมๆก็ต้องเอาน้ำชามแรกครับมาเทใส่นะครับตบท้ายด้วยขนมถ้วยนะครับอย่าลืมกด Subscribe กันด้วยนะครับ